สวัสดีค่ะเด็กๆขอต้อนรับสู่นิทานผสมภาษาพาสนุกเรื่องโดยพี่กบให้เสียงโดยพี่คานพี่เบิร์ดและพี่กบวันนี้จะมาในตอนจิ้งหรีดจอมขี้เกียจไปฟังกันเลยณใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าในช่วงฤดูใบไม้ร่วงมีจิ้งหรีดตัวหนึ่งชอบมาร้องเพลงเล่นดนตรีและนอนหลับอยู่เป็นประจำในขณะที่ทุกๆวันเพื่อนๆสัตว์ทั้งหลายต่างพากันออกหากินและหาอาหารเก็บสะสมอาหารตุนเอาไว้สำหรับช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงแต่เจ้าจิ้งหรีดนี่สิคะกลับไม่เคยสนใจเรื่องการทำมาหากินและการเก็บสะสมอาหารเตรียมไว้เลยฉันว่าเธอน่ะหยุดร้องเพลงสักพักเธออะไรแล้วฉันหูฉันน่ะจะหนวกแล้วนะนี่เธอไม่คิดจะออกไปหาอาหาร food f o o d food อาหาร f o o d food อาหารหรือทำอะไรอย่างอื่นบ้างเลยเหรอโอ้ยฉันยังไม่หิวก็ฉันบอกแล้วฉันอยากร้องเพลงฉันจะออกไปหาอาหารให้เหนื่อยทำไมฮะให้ฉันหิวก่อนฉันค่อยออกไปหาอาหารมากินก็ได้ฮ่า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 ฮ่L A Z Y lazy ขี้เกียจเจ้าจิ้งหรีดผู้ไม่สนใจเลยว่าอีกไม่นานฤดูหนาวกำลังจะมาเยือนเอาแต่ร้องเพลงเล่นดนตรีพักผ่อนไม่ยอมทำงานระหว่างที่จิ้งหรีดกำลังร้องเพลงเล่นดนตรีอยู่นั้นเจ้าจิ้งหรีดก็สังเกตเห็นว่าพวกมดแบกอะไรไว้บนหลังเดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบมากจิ้งหรีดเลยถามเจ้ามดฮะนี่เจ้ามดพวกเธอทำอะไรกันอยู่ล่ะฮะฉันเห็นพวกเธอเนี่ยแบกอะไรก็ไม่รู้ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาผ่านไปแล้วก็ผ่านมาต้องหลายรอบแล้วเนี่ยไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไงฮะฮะอุ้ยมาพักฟังเพลงฉันก่อนดีกว่าไหมเอาไหมฮะไม่เป็นไรพวกเรากำลังทำงานกันอยู่พวกเราต้องขนอาหารไปเก็บสะสมเอาไว้กินช่วงฤดูหนาวนี้ยังไงล่ะ collect c o l l e c t collect สะสม c o l l e c t collect สะสมเฮ้ยพวกเธอเนี่ยจะเก็บสะสมอาหารไว้ทำไมกันเฮ้ยหามาแค่พอกินกินหมดแล้วก็ออกไปหามาใหม่อาหารเนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะไม่เห็นต้องลำบากหาอาหารมาเก็บสะสมไว้เลยหุยน่าเบื่อจะตายเฮ้ยเสียเวลาเธอนี่ไม่รู้เรื่องเอาซะเลยนะอีกไม่นานก็จะถึงฤดูหนาวแล้วพอถึงฤดูหนาวพวกเราก็จะไม่สามารถออกไปหาอาหารอะไรได้เหมือนอย่างตอนนี้นะพวกเราก็เลยต้องเตรียมตัวสะสมอาหารไว้สำหรับกินในช่วงฤดูหนาวยังไงเล่าแล้วนี่เธอไม่คิดจะเตรียมตัวไว้บ้างเลยเหรอเจ้าจิ้งหรีดโอ้ยเสียเวลาพักผ่อนร้องเพลงของฉันหมดเฮ้ยกระเตกูกูเฮ้ยจะกูช่วยเฮอะไรไปพวกเราไปกันหมดเจ้าจิ้งหรีดไม่สนใจเจ้ามดที่กำลังขยันขันแข็งช่วยกันขนอาหารไปเก็บสะสมไว้ที่รังไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรกับสิ่งที่เจ้ามดได้บอกยังคงพักผ่อนร้องเพลงและนอนหลับอย่างสบายใจมีแต่เจ้ากระรอกเพื่อนจิ้งหรีดที่กำลังขนอาหารไปเก็บสะสมไว้ที่รังเหมือนกับมดและสัตว์ทั้งหลายนี่เจ้าจิ้งหรีดเจ้าจิ้งหรีดตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วอย่ามัวแต่นอนหลับอยู่สิ
เธอจะไม่ทำอะไรเลยเหรอนอกจากเล่นดนตรีร้องเพลงและก็นอนอ่ะเธอไม่รู้หรอกว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้วนะเพื่อนเพื่อนสัตว์พากันเตรียมสะสมอาหารกันแล้วนะกระรอกแบกอาหารมาเต็มหลังร้องเรียกเจ้าจิ้งหรีดให้ตื่นเพื่อไปหาอาหารเจ้าจิ้งหรีดตื่นขึ้นมาอย่างตกใจกระโดดร้องโวยวายไปชนกับเจ้ากระรอกที่กำลังแบกอาหารมาจนเจ้ากระรอกตกใจทำอาหารร่วงหล่นจนหมดโอ้ยร่วงหมดเลยโถเอ้ยเจ้าจิ้งหรีดทำอาหารฉันร่วงหมดแล้วโอ้ยคนกำลังจะนอนเธอมาเสียงดังโวยวายใกล้ฉันทำไมตกใจหมดเลยก็ฉันมาปลุกเธอให้ไปเตรียมอาหารสะสมไว้กินช่วงหน้าหนาวนี่ไงล่ะโอ้ยพูดเหมือนเจ้ามดเลยจะเตรียมไว้ทำไมไม่รู้เนี่ยอาหารเนี่ยฮะเฮ้ยมันมีต้องเยอะแยะเดี๋ยวค่อยออกไปหาก็ได้ไปก็แล้วแต่เธอแล้วกันฉันเตือนเธอแล้วนะแต่ตอนนี้เธอต้องช่วยฉันขนอาหารนี้ขึ้นบนหลังฉันดีกว่าโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยเสียเวลานอนจิ้งหรีดช่วยขนอาหารขึ้นบนหลังกระรอกแล้วก็กลับไปร้องเพลงเล่นดนตรีแล้วก็นอนไม่สนใจเรื่องการสะสมอาหารเตรียมไว้ในช่วงฤดูหนาววันเวลาผ่านไปลมหนาวเริ่มมาเยือนอากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นหิมะเริ่มโปรยปลายลงมาปกคลุมไปทั่วผืนป่าบรรดาเหล่าสัตว์เริ่มเข้าที่หลบภัยเจ้ามดหลบเข้าโพรงใต้ดินเจ้ากระรอกหลบเข้าโพรงต้นไม้ใหญ่สัตว์ทั้งหลายต่างแบ่งปันอาหารที่ช่วยกันสะสมตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาประทังชีวิตกันในช่วงฤดูหนาวนี้แบ่งปัน share s h a r e share แบ่งปัน s h a r e share แบ่งปันคงมีแต่เจ้าจิ้งหรีดตัวเดียวที่ยังต้องออกไปหาอาหารเพราะตัวเองไม่ได้เตรียมสะสมอาหารเอาไว้เลยเฮ้ยโอ้ยทำไมมันหนาวอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหิวอีกโอ้โหทั้งหนาวทั้งหิวโอ้ยเฮ้ยหิวจะตายอยู่แล้วโอ้ยไม่มีอะไรให้ฉันกินเลยแล้วเนี่ยไปที่ไหนก็ไม่เห็นมีอาหารเลยมีแต่หิมะขาวโพลนไปหมดเลยโอ้ยหนาวจะตายอยู่แล้วจิ้งหรีดเดินฝ่าหิมะด้วยความหนาวเย็นและหิวโหยไปจนถึงหน้าโพรงเจ้ากระรอกและร้องเรียกเจ้ากระรอกจนสุดเสียงอย่างอ่อนแรงเจ้ากระรอกช่วยฉันด้วยเจ้ากระรอกช่วยฉันด้วยจิ้งหรีดล้มหมดสติลงที่หน้าโพรงกระรอกเจ้ากระรอกได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนใครมาร้องเรียกที่หน้าโพรงก็เลยออกไปดูเห็นเจ้าจิ้งหรีดนอนหมดสติอยู่กระรอกรีบเข้าไปช่วยเจ้าจิ้งหรีดพาเข้าไปในโพรงของตัวเองและช่วยเหลือดูแลจิ้งหรีดจนปลอดภัยกระรอกให้จิ้งหรีดอาศัยอยู่ที่โพรงพร้อมทั้งแบ่งปันอาหารให้เจ้าจิ้งหรีดจนผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวไปได้เฮ้ยฉันเสียใจนะที่ไม่เชื่อเธอฉันขอโทษที่ต้องทำให้เธอลำบากแบบนี้ที่ต้องคอยมาดูแลฉันด้วยนะถ้าเธอไม่ช่วยฉันในวันนั้นนะฉันก็คงตายไปแล้วในวันนี้ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันต้องช่วยเหลือแบ่งปันกันแต่เธอต้องสัญญากับฉันนะว่าหลังจากนี้เธอจะไม่เป็นจิ้งหรีดขี้เกียจอีกแล้วนะฉันสัญญาต่อจากนี้ไปฉันจะไม่ขี้เกียจแล้วก็ไม่ทำให้เธอต้องลำบากอีกแล้วฉันสัญญาฉันว่าฉันร้องเพลงตอบแทนเธอดีกว่านะจริงเลยนะมึงจริงจริงจริงเดี๋ยวนี้นะกูกเจ้าจิ้งหรีดเจ้าจิ้งหรีดฮะฉันขออะไรอย่างนะ
เปลี่ยนเพลงก็ได้นะเปลี่ยนเพลงบ้างแล้วก็ไปหาครูสอนร้องเพลงบ้างก็ดีเหมือนกันนะฮะมันจะดีเหรอจากวันนั้นเป็นต้นมาจิ้งหรีดไม่เคยขี้เกียจที่จะเตรียมตัวให้พร้อมเสมอเพื่อฤดูหนาวที่กำลังจะมาเยือนติดตามรับฟังนิทานผสมภาษาพาสนุกได้แล้วในทุกช่องทางของไทย PBS Podcast ทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ